การเสวนาและเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์และการใช้สิทธิจากการประกันภัยลดภาคบังคับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านชูชัดประมูลผลเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกล่าวเปิดการอบรมตามโครงการอบรมส่งเสริมความรู้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับบุคลากรสถานพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลขอกราบเรียนเชิญค่ะในโอกาสนี้ผมขอแสดงยินดีกับสถานพยาบาลที่รางวัล Claim Award สะท้อนเห็นความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพในการสนับสนุนระบบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถผมขออนุญาตเปิดโครงการอบรมเสริมสร้างความรู้ที่จัดขึ้นในวันนี้และขอให้การอบรมให้ประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณผู้จัดเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณมากครับการอบรมส่งเสริมความรู้แก่บุคคลที่เกี่ยวข้องครับและการจัดการ K.aof นะครับ2025ครับThank you.